ค่ะเราก็จะมาเริ่มต้นถักฐานกันก่อนเลยนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆพัน slip knot จากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่ขึ้นไปตามความยาวของฐานกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการนะคะของ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด56โซ่ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราถักโซ่นะคะตามจำนวนความยาวของฐานที่เพื่อนๆต้องการแล้วนะคะต่อไปเรามาเริ่มในแถวที่1กันเลยนะคะเริ่มต้นนะคะเราก็จะถักโซ่1จากนั้นนะคะเราจะถัก x นะคะแต่เราจะถักลงไปในเส้นด้านหลังแบบนี้นะคะให้เพื่อนๆพลิกดูนะคะมันจะมีเส้นด้านหลังตรงนี้ก็ให้เราถัก x ลงไปค่ะ สำหรับมือใหม่นะคะแนะนำให้ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักเลขไว้ทุกครั้งเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะแต่เราจะถักลงในเส้นด้านหลังแบบนี้นะคะค่ะแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่2ถึงแถวที่7เราจะถักเหมือนกันนะคะก็คือเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะแบบนี้นะคะก็เราจะถักให้ครบทั้งหมด7แถวนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะนี้หลังจากที่เราถักครบ7แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆถักโซ่1แล้วก็ตัดไหมออกได้เลยนะคะจากนั้นเราก็จะมาถักฝั่งนี้นะคะก็คือตรงฐานเราจะถักทั้งหมด14แถวแต่เราจะแบ่งถักอย่างละครึ่งนะคะก็คือฝั่งนี้จะเป็น7แถวแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น7แถวเหมือนกันนะคะก็จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆพลิกชิ้นงานแบบนี้ นะคะก็คือฝั่งนี้จะเป็นแถวที่1ฝั่งนี้จะเป็นแถวที่7นะคะเราจะเริ่มจากแถวที่1นะคะก็เริ่มต้นเราจะนำไหมอีกเส้นหนึ่งมานะคะแล้วเราจะเริ่มต้นจากฝั่งนี้ฝั่งที่เราเริ่มพัน slip knot ฝั่งนี้นะคะจากนั้นเราก็จะแทงเข็มลงไปในหลักแรกแบบนี้เกี่ยวไหมลอดผ่านถักโซ่1ล็อกแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในหลักเดิมค่ะในหลักแรกนะคะ 1x แบบนี้สำหรับมือใหม่นะคะก็ให้ใช้ Stitch Marker มาร์กหลักแรกไว้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักเก็บปลายไหมด้านหลังไปด้วยเลยนะคะแล้วเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะแบบนี้นะคะนี่ก็เราจะถักไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะแถวที่8เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็คือฝั่งนี้เราถักไว้7แถวใช่ไหมคะแล้วก็พอมาแถวนี้เราจะนับเป็นแถวที่8เลยนะคะต่อไปแถวที่9ถึงแถวที่14เราจะถักเหมือนกันนะคะโดยเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะ ก็เราจะถักแบบนี้นะคะให้ครบทั้งหมดเราจะถักแบบนี้นะคะไปจนถึงแถวที่14เลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะหลังจากที่เราถักครบ14แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะขนาดความยาวนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ30เซนติเมตรนะคะส่วนความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ7เซนติเมตร นะคะประมาณนี้อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของฐานของกระเป๋านะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นในการขึ้นตัวกระเป๋ากันเลยนะคะค่ะเราก็จะมาเริ่มต้นในการขึ้นตัวกระเป๋ากันเลยนะคะเริ่มต้นนะคะเราก็จะดึงไหมขึ้นมานิดนึงแบบนี้จากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ 1x จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ Stitch Marker นะคะ มาร์กตรงนี้ไว้นะคะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นหลักแรกนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะหลังจากที่เราถักมาจนถึงมุมอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะในส่วนตรงนี้เราจะถัก 2x ลงไปค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะแบบนี้นะคะพอเราถักมาจนถึงมุมฝั่งนี้นะคะเราก็จะถัก 2x ลงไปนะคะแล้วเราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะก็คือพอเราถักมาเจอแต่ละมุมมาค่ะเราจะถัก 2x ลงไปในแต่ละมุมนะคะก็เราจะถักแบบนี้นะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นเลยตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี้หลังจากที่เราถักวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นนะคะในหลักสุดท้ายตรงนี้เราถัก 1x ลงไปแล้วใช่ไหมคะตอนที่เราเริ่มต้นแล้วเราจะถักอีก 1x นะคะลงไปในหลักสุดท้ายตรงนี้นี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปเราจะถักตัวกระเป๋าโดยใช้การถักแบบวนก้นหอยนะคะก็คือเราจะไม่ปิดจบแถวนะคะแต่เราจะถักวนขึ้นไปจนได้ความสูงของตัวกระเป๋านะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆเอา Stitch Marker ออกจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในหลักแรกตรงนี้นี่นะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กทุกครั้งเลยนะคะที่เพื่อนๆถักมาเจอตรง Stitch Marker เนี่ยค่ะก็ให้ใช้ Stitch Marker มาร์กไว้หลังจากนั้นนะคะก็เคเจจะใช้ Stitch Marker อีกอันหนึ่งนะคะเอามามาร์กด้านล่างตรงนี้ก็คือตรงตัวหลักตรงนี้นะคะเพราะว่าเวลาเรานับแถวอะค่ะมันจะได้นับง่ายๆนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นแถวที่1ของตัวกระเป๋านะคะจากนั้นก็เพื่อนๆก็สามารถถัก x ลงไปในทุกๆหลักแบบนี้ได้เลยนะคะนี่เราก็จะถักนะคะวนรอบมาจนถึงนี่นะคะจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะนี้หลังจากที่เราถักวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็เคเจลืมบอกนะคะว่าในแถวนี้นะคะเราจะถักวนรอบชิ้นงานโดยที่เราจะไม่เพิ่มจำนวนหลักตรงมุมของแต่ละมุมแล้วนะคะก็คือเราจะถัก x วนขึ้นไปนะคะก็พอเราถักมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นก็คือที่มี Stitch Marker อยู่ตรงนี้ปกติเราก็จะถักสีเลื่อนห่วงใช่ไหมคะแต่เนี้ยเราก็ไม่ต้องถักสีเลื่อนห่วงนะคะก็คือเราจะเอา Stitch Marker ออกแล้วเราก็จะถัก x ลงไปแบบนี้แล้วก็ใช้ Stitch Marker มาร์กกลับไว้เหมือนเดิมแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักแบบนี้นี่นะคะก็คือเราจะถัก x วนรอบชิ้นงานนะคะวนขึ้นไปเป็นก้นหอยนะคะจนได้ความสูงของตัวกระเป๋าที่เราต้องการนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะหลังจากที่เคทีถักได้ความสูงของกระเป๋าที่ต้องการแล้วนะคะ
ค่ะนี้หลังจากที่เราถักจนได้ความสูงของกระเป๋าที่เราต้องการแล้วนะคะ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด46แถวนะคะ ก็คือเราจะเริ่มนับจากจุดที่เราใช้ Stitch Marker มาร์กไว้นะคะ นับขึ้นไปนะคะ ให้ได้ทั้งหมด46แถวนะคะ ความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ24เซนติเมตรนะคะ ก็ถ้าใครอยากได้สูงกว่านี้ก็สามารถเพิ่มจำนวนแถวขึ้นไปอีกได้นะคะ หลังจากนั้นปกติที่เวลาที่เราถักอะค่ะ ตัวหลักแรกอะตอนที่ขึ้นแถวอะมันก็จะเอียงขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยหลังจากที่เพื่อนๆถักครบ46แถวแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆพับแบ่งกลางให้ได้กึ่งกลางนะคะ ก็คือแบ่งตัวกระเป๋าเนี่ยให้ได้กึ่งกลางแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะถักอีกนะคะมาจนถึงนี่ให้มันได้กึ่งกลางแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เพื่อนๆสามารถตัดไหมออกได้เลยนะคะแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราตัดไหมออกแล้วเนี่ยเราก็จะเก็บปลายไหมนะคะ ส่วนวิธีการเก็บปลายไหมก็ให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะ ก็คือเราจะแทงลงเราจะข้าม1หลักแล้วเราจะแทงลงไปในหลักถัดไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะแทงกลับลงมาตรงกลางในหลักสุดท้ายนะคะ แบบนี้นี่นะคะ อันนี้ก็เหลือไว้แบบนี้นะคะเพราะเดี๋ยวเราจะถักงานเราก็ค่อยถักเก็บรวบอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วในส่วนของตัวกระเป๋าก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัวสายของกระเป๋ากันนะคะ ก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆพับตัวกระเป๋าเนี่ยให้ได้กึ่งกลางแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆหากึ่งกลางของด้านข้างของปากกระเป๋าเราก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กตรงด้านข้างของกระเป๋าไว้แบบนี้นะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ทั้ง2ฝั่งแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะนับนี่นะคะเริ่มจากหลักที่มันติดกับ Stitch Marker นะคะนับตรงนี้นะคะไปทั้งหมด22หลักแล้วก็ใช้ Stitch Marker มาร์กไว้นะคะส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกันหลักที่มี Stitch Marker อยู่เราจะไม่นับนะคะเราจะนับหลักที่มันติดกับ Stitch Marker แบบนี้นะคะไปทั้งหมด22หลักแล้วก็ใช้Stitch Marker มาร์กหลักที่22ไว้นะคะอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะถ้าใครอยากได้ส่วนตรงนี้กว้างกว่าของ KJ ก็ให้เลื่อนตัว Stitch Marker ค่ะออกไปได้แต่อยากให้แคบกว่าก็สามารถเลื่อนเข้ามาแบบนี้ได้นะคะนี่ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะในขั้นตอนถัดไปนะคะเราก็จะมาถักนี่นะคะทีละฝั่งนะคะเราจะถักเริ่มจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะก็คือเราจะเริ่มถักทีละฝั่งนะคะก็เคจจะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะคะฝั่งนี้ก็คือจะเป็นฝั่งที่เราจบงานจบแถวนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆนำไหมอีกเส้นหนึ่งมาแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะแทงเข็มลงไปในหลักที่มี Stitch Marker อยู่แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะเกี่ยวไหมลอดผ่านให้เพื่อนๆนำ Stitch Marker ออกได้เลยนะคะจากนั้นถักโซ่หนึ่งตรงหลักตรงเนี้ยเราจะไม่นับนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในหลักถัดไปแบบนี้ x ตรงนี้จะเป็นหลักแรกของแถวนะคะก็ให้เพื่อนๆใช้Stitch Marker มาร์กไว้นะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึง2หลักสุดท้ายเลยค่ะตอนที่เราถักอะค่ะให้ถักเก็บปลายไหมด้านหลังไปด้วยเลยนะคะนี่นะคะหลังจากที่เพื่อนๆถักมาจนถึงจุดที่
เราจบแถวอะค่ะในส่วนของตัวกระเป๋าเพื่อนๆจะสังเกตว่าฝั่งตรงเนี้ยมันจะสูงกว่าฝั่งตรงนี้นิดหนึ่งนะคะก็ให้เราเอา Stitch Marker ออกหลังจากนั้นเราก็จะถัก X ลงไปนะคะให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะเราจะแทงลงตรงนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะเกี่ยวไหมลอดผ่านแล้วเราก็จะดึงขึ้นให้สูงขึ้นมานิดหนึ่งนะคะแบบนี้นี่นะคะเพื่อให้ตัวชิ้นงานเนี่ยมันตัวหลักเนี่ยมันเท่ากันนะคะแล้วเวลาถักก็เก็บปลายไหมด้านหลังไปด้วยเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักไปจนถึง2หลักสุดท้ายเลยค่ะค่ะพอเราถักมาจนถึง2หลักสุดท้ายนะคะก็ให้เพื่อนๆเอา Stitch Marker ออกแล้วเราจะถัก A นะคะก็คือเป็นการลดจำนวนหลักก็คือเราจะแทงเข็มลงไปในหลักตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเราก็แทงเข็มลงไปในหลักสุดท้ายเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมรอบผ่านห่วงทั้งหมดอันนี้ก็คือจะเป็นการลดจำนวนหลักนะคะก็ในแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็คือเราจะลดจำนวนหลักตรงหัวแถวแล้วก็ท้ายแถวนะคะต่อไปแถวที่2แล้วก็แถวอื่นเราจะถักเหมือนกันเลยนะคะก็คือเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานจากนั้นนะคะเราก็จะถักลดจำนวนหลักก็คือเราจะถัก A นะคะก็แทงเข็มลงไปในหลักแรกเกี่ยวไหมขึ้นมาแทงเข็มลงไปในหลักที่2เกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงทั้งหมดอันนี้จะเป็นหลักแรกของแถวที่2นะคะก็ใช้ Stitch Marker มาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งเลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึง2หลักสุดท้ายเลยค่ะค่ะนี้เราก็ถักมาจนถึง2หลักสุดท้ายนะคะก็เราจะแทงเข็มลงไปในหลักตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาหลังจากนั้นเราจะเอา Stitch Marker ออกเราก็แทงเข็มลงไปในหลักสุดท้ายเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดอันนี้จะเป็นการลดจำนวนหลักนะคะก็นี่แถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่3แล้วก็แถวอื่นเราจะถักเหมือนกันนะคะก็เดี๋ยว KJ จะถักให้ดูอีก1แถวนะคะก็คือแถวที่3เราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานจากนั้นนะคะเราก็จะถักลดจำนวนหลักโดยเราจะแทงเข็มลงไปในหลักแรกเกี่ยวไหมขึ้นมาแทงเข็มลงไปในหลักที่2เกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดแบบนี้นะคะเราก็ใช้ Stitch Marker มาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งเลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึง2หลักสุดท้ายเลยค่ะค่ะนี้เราก็ถักมาจนถึง2หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะเราก็จะถักลดจำนวนหลักเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือแทงเข็มลงไปในหลักตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาแทงเข็มลงไปในหลักสุดท้ายเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดแถวที่3เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในแถวที่4แล้วก็แถวอื่นๆเราจะถักเหมือนแถวที่3เลยนะคะก็คือเราจะถักลดจำนวนหลักหัวแถวแล้วก็ท้ายแถวเนี่ยค่ะให้มันขึ้นไปเป็นเหมือนทรงสามเหลี่ยมอะค่ะเราจะถักขึ้นไปนะคะไปจนถึงอ่าเราจะถักให้เหลือทั้งหมด5หลักนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะว่า KJ จะได้ทั้งหมดกี่แถวนะคะค่ะนี้เราก็ถักนะคะมาได้ทั้งหมด20แถวแล้วนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ก็คือในแถวที่20อะค่ะเราจะเหลือทั้งหมด5หลักนะคะจากนั้นนะคะในแถวอื่นๆนะคะก็เราจะถักแบบปกติแล้วนะคะก็คือถักโดยที่ไม่ลดจำนวนหลักนะคะก็เริ่มต้นโดยการถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะ
นี่นะคะแบบนี้นะคะอันนี้เราจะนับเป็นแถวที่1ของสายนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะใช้ Stitch Marker มาร์กตรงแถวที่1ไว้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นในแถวที่2แล้วแถวอื่นๆเราจะถักเหมือนกันนะคะก็คือเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะก็คือเราจะได้ทั้งหมด 5x นะคะแบบนี้นะคะเราจะถักให้ครบทั้งหมด41แถวนะคะก็คือเราจะเริ่มนับจากแถวแรกตรงนี้นะคะก็คือแถวที่เราไม่ได้ลดจำนวนหลักนะคะนับขึ้นไปให้ได้ทั้งหมด41แถวนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นฝั่งที่เคเจถักไว้เสร็จแล้วนะคะฝั่งนี้ก็คือเราจะเริ่มนับเนี่ยนะคะนี่แถวที่มี Stitch Marker อยู่ขึ้นไปให้ได้ครบทั้งหมด41แถวนะคะก็เดี๋ยวเคเจจะถักให้ครบทั้งหมด41แถวแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะในขั้นตอนการเชื่อมต่อตัวสายเข้าด้วยกันนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักนะคะจนครบ41แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็สามารถถักโซ่1แล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะแล้วอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะก็คือทั้ง2ฝั่งเนี่ยวิธีการเราจะถักเหมือนกันเลยนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะไปถักทั้ง2ฝั่งให้เสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะหลังจากที่เราถักทั้ง2ฝั่งเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเชื่อมต่อตัวสายเนี่ยเข้าด้วยกันนะคะโดยเราจะใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะเชื่อมต่อชิ้นงานเข้าด้วยกันนะคะวิธีการเชื่อมต่อนะคะสามารถดูตามวิดีโอได้เลยนะคะ นี่นะคะหลังจากที่เชื่อมต่อเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเก็บปลายไหมตรงนี้นะคะให้เรียบร้อยเลยนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะถัก x นะคะวนรอบตัวปากกระเป๋าแล้วก็สายนะคะโดยวิธีการเริ่มต้นนะคะเราจะเริ่มจากฝั่งตรงนี้นะคะที่เป็นสายของตัวกระเป๋านะคะเริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆนำไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปนะคะตรงหลักตรงนี้นี่นะคะจากนั้นเกี่ยวไหมลอดผ่านถักโซ่1แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักอีกนะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะตอนที่เราถักให้เก็บปลายไหมด้านหลังไปด้วยเลยนะคะ
แบบนี้นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานมาจนถึงนี้นะคะ จุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนะคะค่ะนี้เราก็ถักนะคะx วนรอบกระเป๋าแล้วนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอันนี้เราก็มาถึงจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆตัดไหมได้เลยนะคะจากนั้นวิธีการเก็บปลายไหมนะคะให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะนี่นะคะเก็บปลายไหมเสร็จนี่นะคะงานมันก็จะดูเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะเราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะก็คือถัก x นะคะวนรอบตัวขอบกระเป๋าแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราถักทั้งสองฝั่งเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะส่วนด้านในนะคะเคเจก็จะติดเป็นกระดุมแม่เหล็กตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีเป็นตัวป้ายแฮนด์เมดนิดหนึ่งตรงนี้นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ